ย้อนกลับไปในปี 1914 ถึง 1918 ช่วงเวลาแห่งสงครามโลกครั้งที่ 1 ประเทศต่างๆที่เข้าร่วมสงครามและทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องก็ต้องเผชิญกับความท้าทายใหม่ๆที่เกิดขึ้นในยุคนั้นไม่ว่าจะเป็นรถถังขนาดใหญ่ที่พุ่งทะยานไปทั่วภูมิประเทศเครื่องบินทิ้งระเบิดลงมาจากฟากฟ้าหรือก๊าซพิษหนาทึบลอยขึ้นมาจากสนามรบทหารที่เข้าไปต่อสู้ในสภาพแวดล้อมเช่นนั้นจึงต้องเตรียมตัวให้พร้อมกับการโจมตีรูปแบบต่างๆกองทัพแต่ละประเทศจึงพยายามจัดหาทุกสิ่งที่จำเป็นในการดำรงชีวิตต่อสู้และความอยู่รอดของบรรดาทหารของตนซึ่งรายการสิ่งของที่จะกล่าวถึงต่อจากนี้คือสิ่งของจำเป็นที่เหล่าทหารราบต้องพกติดตัวไปเพื่อปกป้องชีวิตของตนเองในสมรภูมิที่แสนอันตรายครับ 1. ปืนไรเฟิลทหารอเมริกันจะพกปืนทั้งหมด 2 กระบอกเข้าไปในสนามรบโดยหนึ่งในนั้นคือปืนไรเฟิล M1903 Springfield ที่ใช้งานเป็นหลักในช่วงครึ่งแรกของศตวรรษที่ 20 ปืนรุ่นนี้เป็นปืนไรเฟิลสัญชาติอเมริกาของแท้ที่มีชื่อเสียงในด้านความรวดเร็วและความแม่นยำอย่างมากจนสามารถกวาดรางวัลชนะเลิศการแข่งขันยิงปืนระดับนานาชาติมาแล้วหลายครั้งก่อนที่จะนำมาใช้ในสงครามเมื่อเป็นที่ต้องการอย่างมากในสนามรบแต่การผลิตทำได้ล่าช้าส่งผลให้โรงงานในอเมริกาที่ผลิตอาวุธให้กับฝ่ายสัมพันธมิตรจึงหันมาเริ่มผลิตปืนไรเฟิลอังกฤษรุ่นดัดแปลงที่ผลิตได้เร็วกว่าเสริมเข้ามาซึ่งรู้จักกันในชื่อ M1917 Enfield โดยทั้งสองรุ่นจะใช้กระสุนแบบเดียวกันคือ .30 caliber ที่บรรดาทหารจะเก็บไว้ใน cartridge belt หรือเข็มขัดที่มีที่บรรจุปลอกกระสุนปืนที่พันอยู่รอบเอว 2. เป้ทหารในช่วงก่อนเกิดสงครามกลางเมืองกองทัพอเมริกันใช้เป้ทหารสำหรับเก็บเสบียงต่างๆอยู่ก่อนแล้วแต่เป้ทหารรุ่น 1910 โมเดล 1910 Haversack ถือเป็นเป้ทหารรุ่นแรกที่สะพายไว้ด้านหลังแทนด้านข้างและแทนที่จะมีรูปร่างแบบกระเป๋าเป้ทั่วไปแต่เป้ทหารรุ่นนี้กลับมีลักษณะคล้ายกับถุงผ้าใบที่สามารถพับเก็บได้และมีสายรัดกระเป๋าที่ช่วยให้สามารถปรับให้แน่นกระชับกับร่างของผู้สะพายด้านล่างของกระเป๋ายังสามารถถอดออกได้เพื่อแบ่งเบาภาระในการแบกน้ำหนักที่ไม่จำเป็นแม้ในภายหลังกองทัพบกจะยังคงปรับปรุงและออกแบบเป้ทหารรุ่นใหม่ๆตามมาอีกหลายรุ่นแต่รุ่น 1910 ก็ยังคงใช้งานกันต่อเนื่องจนถึงช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 3. เครื่องมือขุดสนามเพาะเครื่องมือชิ้นนี้มีความยาวประมาณ 60 เซนติเมตรกว้างประมาณ 15 เซนติเมตรเหล่าทหารราบมักห้อยไว้ด้านนอกเป้ทหารสนามเพาะถือเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับการรบในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 1จึงมักมีการนำเครื่องมือขุดออกมาบำรุงรักษาอยู่เป็นประจำในช่วงที่ไม่มีการสู้รบขณะเดียวกันก็ยังมีการใช้งานเครื่องมือนี้นอกเหนือจากการขุดหลุมจนได้รับการยกย่องจากบรรดาทหารว่าเป็นอาวุธที่มีประสิทธิภาพมากที่สุดชิ้นหนึ่งในการต่อสู้ระยะประชิดเพราะทหารสามารถใช้ทั้งสองมือจับอาวุธชิ้นนี้เพื่อเสริมแรงโจมตีขณะเดียวกันก็มีขนาดที่เล็กจึงสามารถใช้โจมตีในสถานที่แคบๆได้ 4. มีดสนามเพาะนอกจากเครื่องมือขุดสนามเพาะแล้วทหารทั้งสองฝ่ายจำเป็นต้องพกอาวุธที่ได้รับการพิสูจน์แล้วว่ามีประสิทธิภาพการโจมตีในที่แคบมากกว่าดาบปลายปืนแบบเก่านั่นคือมีดสนามเพาะที่สร้างขึ้นเพื่อวัตถุประสงค์พิเศษโดยเฉพาะใบมีดรูปสามเหลี่ยมที่สามารถเจาะเสื้อผ้าและเครื่องหนังได้อย่างง่ายดายนอกจากนี้ส่วนที่เรียกว่ากาดหรือตัวป้องกันนิ้วตรงบริเวณด้ามจับของมีดเล่มนี้ยังช่วยเพิ่มความปลอดภัยและสะดวกในการใช้งานด้วยการออกแบบให้คล้ายสนับมือทองเหลืองติดกับด้ามจับเอาไว้นอกจากนี้ยังมีอาวุธอีกหนึ่งตัวเลือกที่ได้รับความนิยมไม่แพ้กันคือกระบองจู่โจมสนามเพาะเป็นกระบองไม้ที่ส่วนปลายมักออกแบบให้มีน้ำแหลมหรือติดตะปูกับของมีคมอื่นๆเอาไว้ลักษณะคล้ายกับกระบองในยุคกลางแต่ด้วยน้ำหนักที่เบาและใช้งานง่ายทำให้กระบองนี้ถูกหยิบมาใช้ในการลอบโจมตีสนามเพาะของศัตรูในเวลากลางคืนอยู่บ่อยครั้งเพราะไม่ก่อให้เกิดเสียงดังและโจมตีได้ผลดีศัตรูจึงไม่ทันตั้งตัวถือเป็นอาวุธที่มีประสิทธิภาพมากอีกชิ้นหนึ่ง 5. ชุดเครื่องครัวสนามรบเครื่องครัวสนามรบถือเป็นหนทางในการต่อสู้กับความหิวโหยของบรรดาทหารโดยมีลักษณะเป็นชุดเครื่องเงินและเครื่องครัวที่ออกแบบมาให้ทหารใช้งานในสนามรบประกอบด้วยกระทะโลหะที่ด้ามจับนั้นสามารถพับได้รวมทั้งช้อนซ่อมและมีดที่
ที่ช่วยให้สามารถรับประทานอาหารมื้อนั้นได้โดยไม่ทำให้นิ้วมือเปรอะเปื้อนซึ่งนอกเหนือจากในสนามรบแล้วยังเหมาะสำหรับการนำมาใช้ระหว่างการตั้งแคมป์และการเดินทางแบบแบ็คแพ็คได้ด้วยสำหรับอาหารที่ได้รับการมาใช้คู่กับชุดเครื่องครัวสนามรบนี้จะแตกต่างกันออกไปในแต่ละประเทศโดยทั่วไปทหารราบอเมริกันจะถือได้ว่าได้รับอาหารการกินที่ดีกว่าทหารจากประเทศอื่นและบางครั้งยังได้รับของที่จัดว่าฟุ่มเฟือยเช่นผลไม้กับช็อกโกแลตด้วย 6. เสบียงฉุกเฉินอาหารที่ส่งมายังแนวหน้านั้นยังประกอบไปด้วยเสบียงฉุกเฉินที่เหล่าทหารเก็บรวบรวมใส่ในเป้ของพวกเขาเพื่อสำหรับกรณีฉุกเฉินที่ถูกแยกออกมาจากกองทัพในหมู่ทหารอเมริกันจะเรียกเสบียงฉุกเฉินว่าเสบียงเหล็กโดยเรียกตามลักษณะการบรรจุอาหารที่อยู่ในกระป๋องมีทั้งเนื้อสัตว์ขนมปังและเครื่องปรุงรสเช่นเกลือกับน้ำตาลนอกจากนี้ทหารพันธมิตรจำนวนมากยังพกบิสกิตหรือแครกเกอร์แข็งๆติดตัวเอาไว้ด้วยซึ่งโดยทั่วไปก่อนรับประทานจะต้องนำไปแช่น้ำให้นิ่มลงก่อนจะนำมาบดให้ละเอียดแล้วผสมกับเนื้อสัตว์จึงจะรับประทานได้ 7. ชุดปฐมพยาบาลเหล่าทหารในสนามรบมีโอกาสที่จะได้รับอันตรายจากกระสุนหรือระเบิดตลอดจนอาจจะโดนลูกหลงได้เสมอจึงจำเป็นต้องพกชุดปฐมพยาบาลเพื่อให้ตนเองหรือสหายร่วมรบใกล้เคียงใช้รักษาบาดแผลเบื้องต้นได้ชุดปฐมพยาบาลจะมีลักษณะเป็นกระเป๋าโลหะขนาดประมาณ4นิ้วคูณ2นิ้วด้านในบรรจุผ้าก๊อซกับขวดไอโอดีนสำหรับใช้ทาลงบนบาดแผลหรือปิดแผลเป็นยาฆ่าเชื้อชุดปฐมพยาบาลนี้มักจะเก็บไว้ในกระเป๋าเสื้อด้านหน้าหรือจุดที่สามารถหยิบมาใช้งานได้ง่ายและสะดวกรวดเร็วที่สุด 8. สมุดบัญชีเงินเดือนเอกสารที่ออกโดยทางการนี้มีวัตถุประสงค์หลักเพื่อช่วยบันทึกยอดเงินที่ทหารได้รับและยอดค้างชำระขณะเดียวกันยังทำหน้าที่เป็นสมุดบันทึกอเนกประสงค์ด้วยเช่นในกองทัพอังกฤษจะมีการบันทึกข้อมูลเกี่ยวกับทักษะความชำนาญในการใช้เครื่องมือและมีพื้นที่พิเศษสำหรับให้ทหารเจ้าของสมุดนั้นสามารถใช้เขียนพินัยกรรมได้นอกจากนี้บรรดาทหารยังนิยมเก็บรักษาจดหมายจากทางบ้านรูปภาพสัญลักษณ์ทางศาสนาและเครื่องรางนำโชคไว้กับสมุดบัญชีเงินเดือนด้วยและการพกสมุดบัญชีเงินเดือนไว้กับตัวยังช่วยในการระบุตัวตนของทหารที่เสียชีวิตในสนามรบได้ 9. อุปกรณ์อาบน้ำความใส่ใจในสุขอนามัยส่วนบุคคลเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างมากต่อการเกิดโรคภัยไข้เจ็บที่อาจเข้ามาจู่โจมเหล่าทหารในสนามเพาะที่สภาพแวดล้อมไม่ได้สะอาดมากนักกระเป๋าชุดอุปกรณ์อาบน้ำจะประกอบไปด้วยของใช้ส่วนตัวเช่นแป้งทาเท้าแปรงสีฟันยาสีฟันชนิดผงและสบู่ก้อนนอกจากนี้ยังมีชุดโกนหนวดที่ประกอบไปด้วยผงโกนหนวดกับมีดโกน2 คมซึ่งแตกต่างจากมีดโกนสะบัดหนังแบบเก่าที่ใช้กันทั่วไปนอกเหนือจากเหตุผลด้านรูปลักษณ์ภายนอกและสุขอนามัยส่วนบุคคลแล้วยังมีเหตุผลสำคัญอีกประการหนึ่งที่เหล่าทหารจำเป็นต้องดูแลรักษาใบหน้าให้เกลี้ยงเกลาสะอาดสะอ้านอยู่เสมอซึ่งจะมีความเกี่ยวข้องกับเครื่องมือชิ้นต่อไป 10. หน้ากากป้องกันก๊าซพิษนับตั้งแต่เยอรมันโจมตีฆ่าศึกด้วยก๊าซคลอรีนครั้งแรกในปี 1915 คู่ต่อสู้ทั้งสองฝ่ายต่างก็พยายามพัฒนารูปแบบการทำสงครามด้วยสารเคมีที่เป็นอันตรายถึงชีวิตอย่างต่อเนื่องพร้อมๆกับการพัฒนาอุปกรณ์ป้องกันที่แข็งแกร่งยิ่งขึ้นเพื่อให้รอดพ้นจากการโจมตีเหล่านั้นได้หน้ากากป้องกันก๊าซพิษมีชิ้นส่วนสำคัญที่ถือเป็นหัวใจหลักก็คือยางสุญญากาศบริเวณใบหน้าดังนั้นเหล่าทหารจึงมีความจำเป็นอย่างมากที่ต้องดูแลโกนหนวดเคราจนแก้มกับคางปราศจากขนใดๆเพื่อให้สามารถสวมใส่หน้ากากป้องกันก๊าซพิษได้แนบสนิทไม่มีก๊าซพิษรั่วไหลเข้าไปหน้ากากป้องกันก๊าซพิษจะมาพร้อมกับเครื่องช่วยหายใจแบบกล่องโดยหน้ากากของทหารอเมริกันจะมีท่ออ่อนเชื่อมกับกระป๋องโลหะที่บรรจุสารเคมีบริสุทธิ์ไว้ด้านในและจะมีสปริงกับแผ่นรองที่ช่วยปิดรูจมูกเพื่อบังคับให้หายใจทางปากแทนซึ่งบรรดาทหารจะเก็บหน้ากากที่สำคัญนี้ไว้กับตัวตลอดเวลาในเป้ทหารที่สะพายอยู่ด้านหลังคล้องคอเอาไว้หรืออาจจะมัดไว้กับช่วงอก 11. เกมคลายเครียดระหว่างสงครามก็จะมีช่วงเวลาที่ทหารได้ว่างเว้นจากการรบราฆ่าฟันที่แสนหดหู่ซึ่งพวกเขาสามารถหลีกหนีสภาพแวดล้อมอันเลวร้ายนั้นได้ด้วยการเพลิดเพลินไปกับการเล่นเกมต่างๆเกมที่ทหารสามารถพกพาติดตัวไปด้วยได้ก็คือสำหรับไพ่
ชุดหมากฮอสขนาดเล็กแบบพับได้ที่สามารถพกพาได้สะดวกเกมลูกเต๋าก็ได้รับความนิยมเช่นกันโดยทหารอังกฤษจะนิยมเล่นเกมที่รู้จักกันในชื่อ Cloud and Anchor ส่วนทหารอเมริกันจะนิยมเล่นบอร์ดเกมที่มีชื่อว่า Sorry สำหรับทหารเยอรมันจะสนุกสนานไปกับบอร์ดเกมที่มีชื่อเรียกเป็นภาษาอังกฤษว่า Man Don't Get Angry